โจทย์ที่คุยวันนี้ก็คือเรื่องของการทำ tagging นะครับโดยใช้ IoT มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเกิดขึ้นมาจากว่าเราเนี่ยมีงานวิจัยที่เกาะราชาที่เราไปติดเซ็นเซอร์ใต้ทะเลนะครับทางมารีนนะครับแล้วก็ทำการเก็บข้อมูลปะการังปลาสวยงามปลาในแนวปะการังทั้งหลายเนี่ยนะครับเราก็เลยมีเบสของงานวิจัยที่เกาะราชาเยอะทีนี้พอช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสเรื่อง IoT ตอนแรกเราทำเซ็นเซอร์เทคโนโลยีนะครับคือเราเอาเซ็นเซอร์ไปฝังไว้ที่ปะการังไปปักไว้นะครับแล้วเราก็ส่งข้อมูลเนี่ยผ่านสายเคเบิลไม่ใช่เคเบิลแบบเคเบิลไฟฟ้าเป็นเคเบิลของสนามกีฬาเคเบิลเหล็กเฉยๆแล้วก็ส่งมาผ่านคลื่นเนี่ยขึ้นมาที่สถานีของเราแล้วเราก็ยิงทั้งหมดเนี่ยข้อมูลเนี่ยส่งผ่านอินเทอร์เน็ตซึ่งสมัยก่อนที่เราทำประมาณ10-20 ปีแล้วเนี่ยอินเทอร์เน็ตตอนนั้นยังไม่รู้จักยังไม่แพร่หลายที่เกาะเนี่ยก็แทบจะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับตอนนั้นต้องใช้ไมโครเวฟนะเราก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆของโลกเลยนะพูดถึงนะที่ทำแบบนี้นะครับที่เราเอาตัวข้อมูลจากใต้ทะเลที่เรียกว่าเรียลไทม์เพราะเราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับส่งขึ้นมาแล้วก็สามารถดูผ่านอินเทอร์เน็ตที่ไหนก็ได้ในโลกนี้รวมถึงเรามีอีโคแคมด้วยนะกล้องใต้ทะเลนะครับไปฝังไว้ที่แนวปะการังด้วยดูภาพใต้ทะเลไปพร้อมๆกันนะก็ได้ข้อมูลเข้ามาค่อนข้างเยอะมากน่าสนใจมากนี้สเต็ปต่อมาคือว่าพอมีการพัฒนาเรื่องของมือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไปทางโมบายแล้วก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Internet of Things นะครับ IoT เนี่ยเราก็ move ต่อเลยนะครับเราก็ลองทดลองดูว่าIoT เนี่ยมันไปถึงเกาะราชาไหมผมก็ทำอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็ลองทดสอบดูแล้วก็ใส่เรือไปด้วยปรากฏว่ามันไปถึงเกาะราชาเลยนะครับก็ได้ว่ามันก็ไปในทะเลได้ไกลเหมือนกันนะไอ้สัญญาณ IoT เนี่ยนะครับก็เลยเกิดโจทย์วิจัยว่าถ้างั้นเราก็เอามาพัฒนาเรื่องของความปลอดภัยของเรือได้เวลาเราไปเกาะราชาแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าเรืออยู่ที่ไหนต้องโทรศัพท์คุยกันว่าโทรหากัปตันนะครับว่าเรืออยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะพบว่ากัปตันขับเรืออยู่ก็ไม่มีเวลารับโทรศัพท์หรือว่าบางทีก็ไปว่ายน้ำไปดูแขกอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราก็ลองแท็กเรือดูนะครับซึ่งงานผมเนี่ยทำเรื่องแท็กกิ้งเยอะอยู่แล้วเราทำเรื่องนิเวศวิทยาต้องแท็กสิ่งมีชีวิตแท็กตำแหน่งปูตำแหน่งปลาอะไรเงี้ยคือสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราทำพวกนี้อยู่แล้วงั้นเรามาลองใช้ IoT ดูแท็กเรือก็ใช้ได้นะครับนี่ที่มาของโจทย์วิจัยตัวนี้กระบวนการวิจัยเราก็ใช้คอนเซปต์ของเหมือน Design Thinking ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเราก็ไปดูความต้องการถูกไหมว่าเขาเพนพอยต์คืออะไรนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่มีอยู่มันคืออะไรนะอะไรที่มันยังไม่รู้ความรู้ใหม่คืออะไรแล้วเราก็ได้ไปขอทุนทางตอนนั้นเป็น CAT กับสกวเพราะว่ามันเป็นงานทางด้าน IoT ซึ่งสมัยที่เราขอทุนเนี่ยคือยังใหม่มากยังไม่มีใครเล่นพวกนี้เลยมีการเอา IoT ไปเทสเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ออกไปถึงเกาะราชาแค่รอบๆชายฝั่งนะครับเราก็พบว่ามันก็ใช้ไม่ค่อยได้กลายเป็นของเราเนี่ยใช้ได้นะครับสามารถเทสไปถึงเกาะราชาได้แล้วก็เก็บเส้นทางเรือได้ในกระบวนการของเราเนี่ยก็คือเราก็พัฒนาเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ใช้กระบวนการของ Design Thinking ทำโปรโตไทป์เทสปรับเปลี่ยนนู่นนี่นะครับแล้วก็คุยกับ User ก็คือบริษัทที่ร่วมทุนกับเราตอนทำขอทุนวิจัยตอนนั้นก็คือบริษัทนิกรมารีนนะครับก็ร่วมทุนกันแล้วก็ทำแล้วก็มีบริษัทหนึ่งที่ช่วยเรื่องของเทคโนโลยี IoT เรื่องของคอมก็คือบริษัท Plug and Play เราก็ลงมือแล้วเราก็พัฒนาตัวต้นแบบแล้วก็พัฒนาตัวพอร์ทัลที่เอามาดูบนอินเทอร์เน็ตซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใหม่มากแต่เช็คไปเช็คมามันก็ใหม่นะเพราะว่าไม่มีใครทำลักษณะแบบนี้นะครับเขาอาจจะ track แค่ลำหนึ่งหรือ2ลำแต่ของเรานี่คือทั้งฟลีททั้ง50ตัวได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วต่อมาโครงการนี้ก็ได้ขยายผลกับทางทุนท่องเที่ยวนะครับให้ทดลองกับอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬานะครับอสทกไป track ดูด้วยนะเราก็พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นลักษณะของการ track อาสาสมัครท่องเที่ยวมีทั้งบน Wi-Fi นะ Wi-Fi เรารู้แล้วมันต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับแล้วก็มือถือมันก็ใช้ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น Wi-Fi นี่จะเหมาะกับออนแลนด์ก็คือบนรถนะครับซึ่งสัญญาณบนถนนเนี่ยแทบจะมีอินเทอร์เน็ต
ครอบคลุมทั้งประเทศอยู่แล้วเราก็สามารถใช้ตัวนั้น track ได้แล้วเขาก็มีไอเดียว่าไป track พวกรถอะไรนะรถมูลนิธิรถที่เป็นรถสาธารณะต่อมาเราก็ track นักท่องเที่ยวอาสาสมัครท่องเที่ยวนะครับก็ใช้เป็นแอปแล้วก็เขียนแอปขึ้นมาแล้วก็ให้มาส่งพิกัดนะครับแทนตัว IoT ของเราแล้วเราก็จะมีแพลตฟอร์มที่รองรับไอ้พวกนี้หมดเลยอุปกรณ์พวกนี้นะครับแล้วก็เขาก็อยากจะรู้ว่าระบบเรารองรับได้กี่คนนะครับเขาก็เซตมาประมาณ400นะครับก็แสดงผลได้400ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีคลาวด์อยู่แล้วด้วยนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรามีฐานข้อมูลเรือที่เส้นทางของเขาที่ตัวอย่างให้ดูบนหน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็น Big Data แล้วก็สามารถเอามาวิเคราะห์เรื่องของเส้นทางการเดินเรือได้นะครับเราก็ทำ AI ให้ระบบตัวนี้ด้วยแล้วก็ตอนนี้การขยายผลก็เริ่มแอดฟังก์ชันเข้าไปในแอปมากขึ้นตัวอย่างเช่นมันอาจจะเตือนเรื่องของความปลอดภัยนะครับอย่างรถขับไปบริเวณนี้เนี่ยมันก็อาจจะเตือนภัยขึ้นมาว่าตรงนี้มีทางโค้งทางแยกอุบัติเหตุเยอะเนี่ยเราสามารถทำฐานข้อมูลตัวนี้ได้นี่คือแนวทางการทำพัฒนาเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งก็ท่องเที่ยวสนใจมากตัวนี้ก็คือเราก็แทนที่เราจะเตือนภัยเป็นข้อความเราก็เตือนภัยเป็นอะไรครับเป็นเหมือนไกด์นำเที่ยวนะครับเป็นข้อความเป็นคำเป็นอะไรบอกว่าตรงนี้มีร้านกาแฟอร่อยนะครับเราจะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วถูกไหมพวกนี้นะครับก็ตรงนี้มีร้านกาแฟอร่อยน่าไปยืนชิมอันนี้แล้วนี่รู้บอกเบอร์โทรศัพท์ก็อาจจะโทรไปหรือก็อาจจะกด Facebook หรืออะไรก็มันทำในบริบทนี้ได้หมดเลยนะครับเพราะเทคโนโลยีเราเรียก location base ก็คือตำแหน่งที่อยู่ตำแหน่งหรือแม้กระทั่งจะทำแคมเปญเรื่องของการอะไรนะลดราคาสินค้าตอนนี้โรบินสันมีรถใช่ไหมพอคนเข้าไปในบริเวณนี้เปิดแอปตัวนี้ก็จะรู้ว่าตรงนี้มีอะไรบ้างลิสต์ให้ดูเลยนะครับซึ่งคอนเซ็ปต์พวกนี้ก็สามารถขยายผลต่อได้เลยแต่ในเรื่องของความปลอดภัยนี่แหละก็จะช่วยได้เยอะอย่างที่ว่านะครับอย่างเคสของเรือรบหลวงสุโขทัยใช่ไหมที่ล่มไปถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เนี่ยโทรศัพท์ของทหารที่เขาเป็นมือถือเนี่ยเขาสามารถเปิดแอปแล้วก็แชร์โลเคชันได้เลยช่วงทดลองเนี่ยเราทดลองไปที่3จังหวัดมีภูเก็ตกระบี่แล้วก็สตูลอย่างลีเป๊ะเนี่ยก็พบว่าสัญญาณไปได้ไกลมากเลยแต่มันยังขาดอยู่ช่วงหนึ่งช่วงประมาณเกาะไข่นะครับเพราะว่าเสาที่ลีเป๊ะมันจะถูกเกาะอดังบังไว้นะครับนี่ก็ได้นำทางพวกที่เกี่ยวข้องแล้วว่าเขาได้จะเสนอให้ไปติดหยุดทวนสัญญาณบนเกาะอดังซึ่งเป็นเกาะที่มีภูเขาสูงถ้าได้ตรงนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็จะครอบคลุมโซนลีเป๊ะทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็น่าจะไปได้ไกลเลยด้วยนะครับน่าจะช่วยเรื่องของความปลอดภัยเพราะนักท่องเที่ยวก็สามารถใช้ Facebook ใช้อะไรแชร์ตำแหน่งเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วยแล้วก็สามารถมีปัญหาแล้วก็แชร์รูปเข้าไปในโซเชียลได้นะครับมันก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ค่อนข้างดีนะครับที่เราเทสก็อย่างที่ว่าลีเป๊ะนี่ก็ไปถึงครับจริงๆแล้วก็สัญญาณไปในทะเลนี่ไกลพอสมควรเลยโดยเฉพาะงานของเราเนี่ยโฟกัสส่วนที่เป็นท่องเที่ยวเพราะท่องเที่ยวเรารู้อยู่แล้วว่ามีโทรศัพท์มือถือมีสัญญาณแน่นอนนะครับการ modify ให้ส่ง IoT เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่าเราใช้พวกนี้ได้ข้อดีก็คือมันไปไกลกว่าสัญญาณปกตินั่นเองทุนเราก็ได้ต่อเนื่องจากตอนแรกก็ได้จากทางแคทกับสกวก่อนนะครับพอโครงการเสร็จส่งเนี่ยก็มีคนเห็นประโยชน์นะครับแล้วก็ลองไปใช้กับทางท่องเที่ยวเราก็ได้ทุนของบพข.ท่องเที่ยวนะครับเรื่องของเนี่ยความสามารถในการแข่งขันตัวฟังก์ชันพวกนี้ทำให้การท่องเที่ยวมีความปลอดภัยมากขึ้นเนี่ยทำให้การแข่งขันเรื่องการท่องเที่ยวเราสูงขึ้นถ้าเกิดมีการพัฒนาเป็นระเบียบให้ลงในแอปของนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับนักท่องเที่ยวบางทีอาจจะแชร์โลเคชันเวลาที่เขาไม่มั่นใจอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นในระบบนะผู้ดูแลก็สามารถมองเห็นเมื่อวันก่อนมีทางจังหวัดนครศรีน่าจะอบจหรือเทศบาลเนี่ยมาดูนะครับเขาก็บอกว่าไอ้ตัวนี้มันเหมาะกับอสม.ด้วยนะที่ดูแลผู้ป่วยเพราะในแอปเนี่ยสามารถส่ง SOS นะครับสามารถส่งข้อความขอความช่วยเหลือได้แล้วในผู้ดูแลที่เขาก็จะเห็นทุกบ้านเลยว่าบ้านไหนมีความช่วยเหลือมันก็จะเด้งมีส่งสัญญาณให้เห็นเขาก็สามารถส่งทีมไปดูได้นะครับก็เป็นการทำเหมือนเทเลเมดิซินนะในระดับที่ location base ที่ใช้ตำแหน่งนะครับแล้วก็ทำเองในประเทศไทยเพราะเราเทคโนโลยีเราใช้เองทำเองหมดเลยอันนี้เป็นงานสิทธิบัตรเพราะเราเน้นเรื่องนวัตกรรมเราเป็นเจ้าแรกจดสิทธิบัตรไปแล้วงานตัวนี้แต่ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มมีคนทำตามนะครับแต่ว่าในระดับลงไปทะเลหรือยังไม่มีเราน่าจะเป็นเจ้าเดียว
เรื่องแท็กกิ้งของรถบรรทุกอะไรต่างๆเนี่ยก็สาธารณะก็มีอยู่แล้ว ก็คือของขนส่งใช่ไหมที่ค่อนข้างแพงเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีโมบายนะครับจะค่อนข้างแพงของเราเนี่ยเป็น IoT เพราะงั้นมันจะถูกกว่าเยอะต้นทุนอาจจะเหลือแค่ปีหนึ่งไม่ถึงพันถ้าเป็นโมบายก็อาจจะ 3-4 พันอะไรเงี้ยนะตอนนี้ก็ผมกำลังมองกรอบงานที่ออกจากส่วนของมหาวิทยาลัยไปสู่เอกชนนะครับตอนนี้ก็คุยกับทางบริษัทที่นครศรีธรรมราชอยู่นะครับว่าเราจะ move lab ตัวนี้ยังไงแล้วก็จะสร้างสตาร์ทอัพอันนี้สตาร์ทอัพอยู่แล้วแต่สตาร์ทอัพที่มันเวิร์กตอนนี้ยังไม่เห็นนะที่คนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ import เทคโนโลยีของคนอื่นมาใช้หรือว่าทำเรื่องเงินทีนี้ตรงเนี้ยโมเดลของเราก็คือเราต้องเวิร์กกับบริษัทตอนนี้เราจะพัฒนาทำเหมือน co-working space ที่มีการ develop ตัวนวัตกรรมตลอดเวลาซึ่งอันนี้จะเริ่มออกจากหลุดจากกรอบของมหาวิทยาลัยนะครับเป็นการทำงานร่วมกัน เราก็มีงานวิจัยพวกทางการนำเอาคอมพิวเตอร์ IT Big Data AI มาช่วยเรื่องธุรกิจเรื่องของการพัฒนาต่างๆช่องทางเราก็มีทั้ง Facebook นะครับที่เราใช้อยู่นะครับแล้วก็ผ่านทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับแล้วก็มีคนสนใจค่อนข้างเยอะทีนี้ก็สำหรับรายละเอียดเนี่ยก็อาจจะต้องมาคุยนัดกันมาคุยในงานส่วนตัวในเรื่องของการพัฒนาตัวโมเดลที่จะไปออกธุรกิจจริงๆ